มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกันค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นหมี่ขาวชามนี้2 ถุงนะคะสั่งในแอปไลน์แมนอันนี้สั่งเป็นหมูรวมน้ำตกหมี่ขาวหมูรวมกินทีเดียว2 ถุงอ่ะถุงเดียวมันไม่อิ่มอร่อยเมนูเส้นอ่ะจะชอบกินบ่อยกินเกือบทุกวันได้อ่ะมดกัดมดกัดเมนูเส้นนะเลิฟมากเบื่อก๋วยเตี๋ยวก็กินขนมจีนเบื่อขนมจีนก็กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเขาลวกได้พอดีมากไม่เละไปไม่แข็งไปเสียดายร้านเขาไม่เอาผักมาให้เวลากินก๋วยเตี๋ยวจะชอบกินกับอะไรนะใบแมงลักก่อนใบแมงลักแล้วก็ถั่วงอกอร่อยตอนก่อนไม่กินผักเลยไม่ชอบกินเลยไปสั่งก๋วยเตี๋ยวบอกไม่เอาผักตลอดพอมาช่วงหลังลองเปิดใจดูมันอร่อย
ลูกชิ้นตาม น้ำตามผักบุ้งถั่วงอกถั่วงอกลองกินคู่กันอ่ะถั่วงอกผักบุ้งน้ำหมูโคตรอร่อยอ๋อเข้าปากแทบไม่ได้อร่อยสดพร้อมน้ำมีหมูมีผักบุ้งแล้วก็อะไรนะถั่วงอกแล้วก็น้ำซุปอิ่ม